1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้ว 7 นิ้วเอาแล้วนะสวัสดีครับบล็อกกี้ครับวันนี้เรามาอยู่กันกับพี่จิ๋วเจ้าของแบรนด์ยักษ์สานะครับมันมีคอมเมนต์เยอะมากพี่หลังจากผมลงคลิปมีดไปอ่ะพี่ครับผมส่งฟุตเหล็กไปให้พี่รับได้ไหมแล้วพี่ส่งกลับมาให้ผมหน่อยโอ้โหอย่างนั้นมันจะคุ้มกันไหมครับเนี่ยมันก็เป็นความสงสัยของแต่ละวัยของแต่ละคนเนาะใช่ใช่ถ้าเกิดเราจะทำให้มันหมดข้อสงสัยเราก็ต้องมาลองกันใช่แล้วคือถามว่าผมจะรับเองที่บ้านได้ไหมผมก็คงรับได้อะโดยการใช้หินค่อยๆรับแต่ว่าผมก็เคยถามพี่จิ๋วรอบหนึ่งว่าพี่ถ้าเกิดผมรับเลยอะมันน่าจะคมได้ไม่นานหรือเปล่าใช่พวกเนี้ยส่วนใหญ่อะมันจะถูกผสมมาคือเป็นสแตนเลสเพื่อที่จะให้มันต้านสนิมเนี่ยครับอ๋อ H4014 H4 ก็จะมีความแข็งแรงนี่อันนี้ของดีเลยที่พี่ถืออยู่เป็นตัวที่แพงที่สุดที่ผม ที่ผมหาซื้อได้ขนาดฟุตเหล็กที่ผมใช้ปัจจุบันผมยังไม่กล้าซื้อแพงขนาดนี้เลย อันไหนถูกสุดวะอ๊อฟน่าจะเนี้ยเดาครับพอมันราคาถูกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระบุมาครับว่าเป็นเกรดอะไรซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เขียนว่าสแตนเลสแต่แน่นอนว่ามันไม่รู้ว่าเป็นสแตนเลสเกรดไหนการที่เราไม่รู้ว่าเป็นสแตนเลสหรือเหล็กเกรดไหนเนี่ยการชุบแข็งเนี่ยมันก็จะทำให้ชุบยากแล้วก็อาจจะไม่แข็งเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าวิธีการชุบเนี่ยมันไม่ตรงตามเหล็กเกรดนั้นๆซึ่งอย่างตัวนี้ครับเรารู้เกรดละ S401C เนี่ยมันก็เป็นสแตนเลสเกรดหนึ่งแต่ว่าต้องบอกก่อนว่ากระบวนการชุบที่ผมใช้ชุบมีดเนี่ยมันเหมาะสำหรับเหล็กพวกไฮคาร์บอนส่วนไอตัวนี้มันคือเหล็กไฮอัลลอยมันจะมีการชุบที่แตกต่างกันไฮอัลลอยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะส่งโรงงานชุบเพราะว่ากระบวนการมันจะยุ่งยากมากแล้วเราแบบไม่มีเทคโนโลยีดีขนาดนั้นด้วยอุปกรณ์ที่เรามีในช็อปตอนนี้อาจจะไม่แข็งที่สุดที่ทำได้แต่แข็งขึ้นแน่นอนคืออย่างนี้ที่สาเหตุที่ผมซื้อมาทุกราคาเลยเนี่ยผมสงสัยว่าไอ้ตัวถูกสุดเนี่ยมันหลัก10 บาทแต่ตัวแพงสุดเนี่ยมันหลักร้อยอยากจะมาถามพี่ว่าแล้วแพงกว่าเนี่ยมันจะมาเป็นมีดที่ดีกว่าหรือเปล่าอ๋อน่าจะไม่หนีกันมากแต่การใช้งานต่างกันแน่นอนการใช้งานในการเป็นไม้บรรทัดเนี่ยการเป็นไม้บรรทัดเนี่ยดีกว่าแน่นอนแต่ถ้าเกิดเป็นมีดเนี่ยไม่ต่างละผมว่าไม่ต่าง ผมว่าไม่ต่างโอเคครับเรามาเริ่มอันแรกนะฮะไม้บรรทัดอันละ12 บาทมาดูว่ารับคมแล้วมันจะคมไหมมันคมไหมโอเคเอาเร็วแล้วนะฮะเร็วแล้วฮะพอมันไม่แข็งเนี่ยมันดิ้นมากเลยครับมันย้วยไปเลยมันย้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นมีดจริงๆก็คงไม่ดีแต่ลองดูว่ามันคมได้ไหมพี่จิ๋วเขารับด้วยเครื่องแล้วโดยที่ยังไม่ได้ชุบแข็งอะไรเลยนะเพื่อตอบคำถามเลยว่าถ้าเกิดคุณเอาไปรับคมเลยอ่ะไม่ว่าจะหินมือหรือเครื่องอ่ะมันจะออกมาคมประมาณนี้เชี่ยไม่ธรรมดาเฮ้ยเริ่มละเฮ้ยมันแป๊บเดียวคมไปไวเนี่ยเดี๋ยวเริ่มแล้วเห็นปะหั่นหมูหั่นเนื้อได้แล้วเนี่ยพี่มันไม่ต้องชุบแข็งมันก็คมไม่ขนาดนี้เลยวะต้องเวอร์มากอ่ะสรุปเลยก็คืออยู่ที่ฝีมือคนรับเว้ย เหล็กอะไรก็ได้ใช่แม่งคมได้หมดอ๋อโอเคงั้นขั้นตอนต่อไปเราทำไงที่เราจะลองชุบไหมหรือจะยังไงได้ครับเดี๋ยวไปลองชุบเลยคือบริเวณนี้จะเป็นที่ทำงานร้อนอันนี้คือโซนแบ็กสมิธของพี่จิ๋วครับใช่โซนแบ็กสมิธก็จะมีทีนี้จะลองสัก870ชุบน้ำมันชุบน้ำแล้วกันโอเคครับเอาวางไปเลยทั้งอันเคยเห็นคนทำไม่ทัดเข้าเตาหรอใช่ผมก็เพิ่งเคยทำเหมือนกันอะไรธรรมดาไม่ค่อยมาหาพี่จิ๋วนะมีแต่แปลกๆกันมาหาแปลกมาเหล็กบางตัวเนี่ยก็จะสามารถแข็งในอากาศได้ก็คือเขาแดงๆเนี่ยแค่วางไว้กับอากาศเนี่ยก็แข็งแล้วก็มีหรือเหล็กบางตัวต้องชุบน้ำเท่านั้นเหล็กบางตัวต้องชุบน้ำมันเท่านั้นการที่จะทำให้มันแข็งอ่ะคุณต้องเปลี่ยนโครงสร้างข้างในของมันก่อนคุณต้องทำให้มันเรียงตัวสวยงามซึ่งการที่มันจะเรียงตัวสวยงามอ่ะขั้นแรกมันต้องสามารถขยับได้ก่อนและการที่คุณจะทำให้โมเลกุลข้างในเหล็กขยับได้อ่ะมันต้องร้อนไงมันถึงจะสามารถขยับได้พอมันร้อนถึงระดับที่มันสามารถขยับได้ปุ๊บมันเรียงตัวสวยละทำยังไงให้มันคงสภาพนั้นเอาไว้ใช่ล็อกให้โมเลกุลมันสวยเพราะฉะนั้นพอจังหวะที่มันร้อนๆสวยปุ๊บคุณจุ่มน้ำปุ๊บมันกลับมาไม่สวยไม่ได้แล้วเพราะมันปุ๊บ
อ๋อมันเย็นไว ดึงไว้ ผมจะบอกให้ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนประมาณ80องศาแม่งร้อนมากอะ ร้อนมากเราต้องทนกับร้อนแต่ว่าเราชอบไง ครูวีไม่ได้บอกผมอย่างนี้นะ ตอนแรกผมถามครูวีว่า มันร้อนแก้ยังไงพี่ ก็กินเบียร์ไงบอสตอนนี้ผ่านมาน่าจะ10 นาทีได้ละ เราจะทำการชุบแข็งนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิอยู่ที่845องศา โอ้ร้อนเลยโอ้มันบุ๋งๆเลยอะบุ๋งๆเลยนี่คือการชุบแข็งแบบน้ำมันนะครับ fast oil ครับ นี่การชุบน้ำเนี่ยมันดึงเร็ว แล้วมันมีโอกาสที่เหล็กเนี่ยมันจะแตก เพราะมันเร็วเกิน มันเร็วเกิน เพราะฉะนั้นการที่ทำมีดส่วนใหญ่ที่เขาชุบน้ำเนี่ยครับเขาก็เลยจะชุบเฉพาะคมก่อน เพราะว่าถ้าเกิดจุ่มทั้งอันเนี่ยแตก แต่ผมว่าอันนี้อาจจะไม่แตก เพราะว่ามันเป็นสแตนเลสไง มันอุณหภูมิจริงๆมันต้องสูงกว่านี้ มาดูกันนะฮะฟืบเอาลงหมดเลยลงแค่คมก่อนจริงด้วยสีเปลี่ยนเลยเนาะ สีเปลี่ยนเลย แต่ก็เป็นไม้บรรทัดที่เท่ขึ้นนะ ขึ้น นี้อันนึงเป็นน้ำมันอันนึงเป็นน้ำนะครับพี่จิ๋วเขาคิดว่าตัวแพงมันมีสิทธิ์ที่เขาจะชุบดีที่สุดที่ชุบได้มาแล้ว ใช่ถูกต้อง นี่เป็นไม้บรรทัดตัวที่แพงที่สุดนะครับลองดูครับทำไมอันนี้มันเป็นสีคนละอย่างทีนี้ทำไมนี่มันนี่แหละเกรดเหล็กคนละเกรดไงมันไม่ได้เป็นแบบนี้ เขียวเลย อันนี้เอาเขียวไม่ใช่ว่าชุบน้ำแล้วจะเป็นเหมือนกันนะไม่เหมือนกันพอมันเหล็กคนละเกรดมันก็คนละอย่างโอ้แข็งจริงนี่แข็งเกินฮะทุกคนแข็งเกินฮะหักเลยวางลงเปาะนี่คือปัญหาของการชุบแข็งคือบางทีมันแข็งเกินยังกับเลเลยใช่มันไม่ใช่ว่าแข็งแล้วจะดีที่สุดแข็งสุดดีสุดไม่ใช่มันต้องเหมาะสมในการใช้งานของแต่ละอย่างมีดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราจะทำเป็นมีดเลยนะไอเหล็กตัวเนี้ยเราก็อาจจะต้องลดความแข็งมานิดนึงถ้าเกิดเราเอาไปใช้เป็นมีดที่มีการกระแทกเป็นมีดที่ใช้ฟันไว้สับไว้ฟันหรือมีดขว้างอะไรอย่างนี้ถูกต้องมีดขว้างเนี่ยต้องเน้นเหนียวเลยถ้าแข็งแตกหมดใช่คือไอ้2 สิ่งนี้มันจะผกผันกันใช่ไหมถ้าเหนียวจะไม่แข็งถ้าแข็งจะไม่เหนียวถูกต้องแต่มันก็ยังมีเหล็กบางตัวที่ถูกปรุงมาโดยเฉพาะทั้งแข็งทั้งเหนียวมันก็จะราคาสูงขึ้นไปแอดวานละราคามันเวอร์เป็นหมื่นหลายหมื่นอะไรอย่างนี้ถามว่าพี่จิ๋วมีความสามารถที่จะทำให้มันชุบแข็งดีที่สุดไหมมีแต่ผมซื้อมาน้อยเกินผมซื้อมาแค่อัน2 อันมันเทสยากตัวอย่างไม่พอตัวอย่างไม่พออย่างที่พี่จิ๋วบอกขนาดมีดของเขาเองนะเขาชุบเป็น100 เล่มใช่กว่าจะได้จุดที่เหมาะสมที่สุดที่จะเป็นมีดในแต่ละแบบแต่ละรุ่นครับเมื่อกี้เราได้ทำการชุบน้ำมันกับน้ำมาแล้วเราจะดูว่าอันไหนมันแข็งกว่ากันด้วยความที่แลบของพี่จิ๋วตอนนี้เรายังไม่มี hardness tester เนี่ยเครื่องนึงแม่งหลายแสนขนาดช่างมีดเขายังไม่ซื้อเลยบอสเกียร์ตีเขาไม่ซื้อเหมือนกันใช่ผมเอาไปส่งโรงงานเขาทำไงเขาคิดไม่แพงเขาไม่คิดเลยเขาให้ฟรีใช่แล้วเราซื้อทำไมใช่เราก็เลยมาทดสอบกันแบบบ้านๆวิธีทดสอบแบบบ้านๆทำไงพี่ต้องมาดูฟีลลิ่งในการเจาะว่ามันก็จะมีผลอยู่เหมือนกันอันนี้คือที่เราชุบน้ำมันชุบน้ำมันนะฮะก็มีโดดๆอยู่นะมีโดดๆมีป๊อกๆแป๊กๆก็เจาะได้อันนี้ชุบน้ำชุบน้ำเปล่าครับเทสชุบน้ำเปล่าฮะก็ยังเข้าอยู่นี่แข็งขึ้นใช่แข็งกว่ารู้สึกเลยเนี่ยแข็งอยู่นะอันนี้แข็งกว่าอันนี้แข็งกว่าชัดเจนชุบน้ำมันแข็งกว่าชุบน้ำแข็งกว่าเพื่อเปรียบเทียบครับพี่อันนี้ไม่ชุบอะไรเลยพี่ไปเลยไม่มีเสียงอีดมันเข้าเลย คือนุ่มกว่าเยอะมากนุ่มเลยเนี่ยเข้าเลยจากการทดลองของเรานะณปัจจุบันตอนนี้ชุบน้ำแข็งสุดครับแต่ไม่ได้แปลว่าดีสุดเพราะว่าเราทำแตกไปแล้วใบแข็งเกินผมแม่นี้อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะรับมือผมเอาหินมาด้วยผมจะทำเป็นมีดทรงทันโตะแล้วกันง่ายๆเพราะว่าทรงมันเป็นเรียวๆยาวๆมาแล้วก็คือปลายตัดแบบนี้
ที่ทุกคนดูมันดูเหมือนง่ายๆนะแต่ผมบอกเลยโคตรยากสิ่งที่พี่จิ๋วทำอ่ะเขาล็อกข้อมือให้อยู่ในองศาเดิมเป๊ะเลย ซึ่งมันอาศัยการฝึกฝนผมว่าเป็น100 ชั่วโมงอ่ะกว่าคุณจะทำอย่างนี้ได้อ่ะเชื่อผมไหมแม่งคมแล้วด้วย ยังไม่คม ยังเหรอแต่ผมมั่นใจว่าผมไปได้ไกลกว่าพี่เพราะผมเอาเลขเบอร์ 4,000 มามันก็ต้องคมกว่า มาลองดู คือรับมือมันจะละเอียดกว่าเสมอไปไหม ละเอียดกว่า มันค่อยๆเข้าได้ไง แล้วละเอียดกว่านี่หมายความว่าคมกว่าปะ ถ้าเกิดมันละเอียดเกินไปเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีไมโครเซเลตไม่มีฟันที่ฟันเล็ก อ๋อแล้วไอ้ที่ฟันตรงนี้มันทำอะไรได้ครับมันมีข้อดียังไง ๆมันมีข้อดีคือจะจิกวัสดุแล้วก็ตัดผ่านไม่งั้นมันจะถูไปเฉยคมก็จริงแต่มันแบบถูไปเฉยถ้าเกิดให้เห็นภาพเลยเนี่ยมันจะมีมีดที่ออกแบบมาสำหรับตัดเชือกโดยเฉพาะซึ่งมีดพวกนั้นอ่ะมันจะมีฟันที่ คล้ายๆเลื่อยอย่างเงี้ยเหรอ ถูกต้องกึ่งเลื่อยเขาเรียกเซอร์เลต ออกมาให้ตัดเชือกที่ดีกว่ามีดที่ไม่มี แต่ของผมอะเคล็ดลับคืออันนี้เคล็ดลับของผมคืออันนี้ มันก็เหมือนกับแบบเบอร์หลายพันเลยอ่ะ อ๋อ เพราะมันคือผ้าหมุนนะมันละเอียดกว่า ทำไมพี่ป๊อปได้มาใช้เครื่องนี้เลยอะ ต้องมานวด มันสมัยใหม่ไหม เราคนยุคหิน เหล็กที่รับคมแล้วห้ามเอาไปโรงเรียนนะฟูเหล็กที่รับคมไม่ใช่อุปกรณ์การเรียนแล้ว คนละเรื่องกับก่อนชุดแข่งเลยนะ ใช่ แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้รับมือ อันนี้รับมือ โว้ โว้ ต่างไหม ต่างอันนี้หวานกว่าของพี่บอสหวานกว่า เอ้ยไม่เสียหน้าแล้ว ดูเด็ดแล้วคมแบบเงาวิงสวย กลับมาแล้วหลังจากทำทุกอย่างมานะครับ ตอนนี้เราได้มีดที่ทำจากฟุตเหล็กมาทั้งหมด 2 เล่มด้วยกัน อันนี้เป็นเล่มฟุตเหล็กที่ชุบน้ำ อุณหภูมิ850องศา ส่วนอันนี้ชุบน้ำเหมือนกัน แต่ว่าอุณหภูมิ950องศาทีนี้มันสั้นแบบนี้เพราะว่ามันแตกหักระหว่างที่เราทำ เพราะมันแข็ง เพราะว่ามันแข็งเกินไปแล้วมันทำให้เปาะ แล้วก็อีก 2 เล่มที่จะเทสนะครับก็เป็นจากช่างไทยเหมือนกัน อันนี้จากพี่วีหรือของพี่ อันนี้คือยักษ์สาครับก็คือผมไปเรียนกับครูวีในการทำลามิเนตในการอัดเหล็ก โอเค สแตนเลสแล้วก็เหล็กคาร์บอนเนี่ยเข้าหากันสังเกตว่าตรงเนี้ยจะเห็นเลยว่าเป็นการเชื่อมระหว่าง เหล็ก 3 ชั้น ใช่ครับเพราะว่าตรงกลางเนี่ยเราจะต้องการความแข็งความเหนียวส่วนข้างๆเนี่ยเราต้องการการสนิมที่ดี พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยเป็นมีดที่การสนิมได้ดี แล้วก็มีความแข็งและเหนียวอยู่ในเล่มเดียวกัน อีกเล่มหนึ่งครับพี่ ครับผม อันนี้ยังไงฮะ เล่มนี้เป็นเหล็ก N695 ก็คือจะเป็นเหล็กที่ต้านสนิมที่ใช้สำหรับการเป็นมีดเดินป่ามีดทำครัวอย่างเงี้ยก็ได้ครับแล้วก็มันจะรักษาความคมได้ดี ซึ่งเราจะทำให้ดูว่าโอเคแหละไม้บรรทัดเนี่ยเวลาเรารับคมออกมาแล้วเนี่ยมันก็คมเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือการรักษาคมจะมาทดสอบให้ดูว่าคมเหมือนกันแต่รักษาคมต่างกันเป็นยังไง โอเค ทั้งหมดเนี่ยคมแล้ว แต่ต่างกันตรงที่ว่าเล่มนี้กับเล่มนี้อาจจะใช้เครื่องรับ ส่วน 2 อันนี้ผมใช้มือรับเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวจะเทสให้ดูว่ามันคมหมดโดยการตัดกระดาษครับพี่เริ่มจากอันนี้ฟุตเหล็กครับ ครับผม โอเคเข้าสวยงาม โอเคอันนี้ชุบน้ำที่อุณหภูมิ950องศา ครับอ้าวพี่ อันนี้หายไปแล้ว หายไปที่นึงแล้ว แล้วก็อันนี้คือ ต่อไปฮะ มีดลามิเนตของผมที่พี่บอสรับมือให้ รับมือเมื่อกี้ฮะ รับมือให้ มาดูกันนะฮะ เสียงมันต่างกันเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงเลย มันแบบเจี๊ยบไปเลยอะเหมือนกับมีดร้อนๆผ่านเนย อันสุดท้ายฮะ เริ่มสุดท้ายอันนี้คือสินค้าที่ผมขายอยู่ เฮ้ยเสียงก็หวานอยู่ หวานอยู่ ทำให้เห็นแล้วว่ามันคมหมดทุกเล่ม ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้มีดที่เราทำจากฟุตเหล็กเนี่ยจะสามารถ ตัดเชื หั่ อก นเชือกได้กี่ครั้งก็คือจะดูกันว่ามันรักษาคมได้มากแค่ไหน
เชือกนี้คือเชือกมะนิลาซึ่งมันจะกินคมมากๆเลยนะครับทำให้คมหมดเร็ว ทำเป็นเล่น ครั้งที่ เอ้ยเข้าอยู่ 2 เข้าอยู่ครั้งที่ เฮ้ยพี่มันของดีเนี่ย 3เฮ้ยคมว่ะ 4แล้วนะเนี่ย 4แล้ว เริ่มไปไม่ได้แล้วครับ เริ่มไปไม่ได้ เริ่มฝืดๆแล้ว5 เริ่มฝืนแล้วใช่ไหม ฝืนแล้ว พอพี่5 ครั้งพอ ก็ได้ มาดูนะฮะ5 ครั้งพี่ว่าคมหายไปยัง ผมว่ากี่กระดาษไม่เข้าแล้วเนี่ยไม่เปิดเนื้อแล้ว ไม่เข้าเลย เนี่ย ฟุตเหล็กอันที่1นะฮะหั่นเชือกได้5 ครั้ง แต่กระดาษไม่เข้าแล้ว อันต่อไปฮะผมว่าอันนี้หนักกว่าอีก อันนี้ ไม่แน่ จริงเหรอ การที่มันแข็งกว่า มันอาจจะรักษาคมได้ดีกว่า แต่มันเปาะไง อ๋อโอเคอันนี้แข็งกว่าเพราะมันแตก แต่ทีนี้การออกแรงมันก็จะต่างกันนะ อันนั้นมันจับได้ถนัด อัน ก นี้ ว่า มันยาว คม เข้าไหม เข้าหนึ่ง 1 2 เฮ้ยดูคมกว่าอีก ยัง นะเนี่ ดูคมกว่า3ยังนิ่มๆอยู่4 5เริ่มตึงๆแล้ว 5 ครั้งแล้วฮะพอพี่คิดว่าเข้าไหม ผมว่าไม่เข้าแล้ว ไม่เข้าแล้ว เอ้ย เฮ้ย ได้อยู่ อ๋ออันนี้มันโดนตรงปลายนี้ อ๋อ ที่ผมไม่ได้ใช้ อ๋อไม่ได้ใช้ตรงนั้นโอเค ไม่ไปแล้ว เข้าแล้ว ไม่เข้าแล้ว พอๆกันไม่ต่างมาก ทีนี้มามีดยักษ์ษา มียักษ์ษาบ้างนะฮะเริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้อันต่อพี่ หนึ่งเดดูกันหั่น อุ๊ยมันเข้าเลยอะพี่ ใช่ ชึบน้ำหนักมันก็ดี ไม่ต้อง กว่า หั่นมาก ไม่ต้องใช้แรงมาก กดเข้าไป 3 4ฮะเฮ้ยมันดูง่ายกว่าเยอะเลยว่ะ ห้า โอ้ยแถมเหรอพี่ แถม เฮ้ยพี่เฮ้ยถกกันนะเอาที่เดิมนะเออ นี่ครับ ก็หายครับ หาย คมก็หาย คมหาย ไอเรื่องความคมที่จะกรีดกระดาษอ่ะอาจจะหายไป แต่ถ้าเกิดหั่นเชือกอ่ะได้เรื่อยๆ นี่ ผมเคยลองได้ 80 ครั้งอะ โอ้โหพี่ผมเชื่อแล้วพี่ อันสุดท้ายไม่เกี่ยวกัน ผมแค่อยากให้พี่เล่นว่าฝีมือผมมันได้ไหมอันนี้ก็คือคล้ายๆกันแต่ว่าผมรับมือ อันนี้คือเหล็กเทพ เด็กเทพแถมรับมืออีก แถมรับมือเทพด้วย ก็อีกอย่างหนึ่งคือความต่างเนี่ย อันเนี้ยหนาแก้มคมจะหนา มันจะกินได้ไม่ลื่น แต่มันจะหั่นได้เรื่อยๆไปจนนานเลย โอเค เพราะมันหนากว่า 2 3 4 5โอเคพี่ ผมว่าไม่เข้าแล้ว โอ้โหไอเชือกมานิลานี่มัน ไม่ได้ ทำลายคมดีจริงๆเลยว่ะ มันทำลายคม ถ้าเทสเนี่ยคือต้องเทสว่าใครจะหั่นจน เชือก หมดคมได้มากกว่ากันเนี่ยจะเห็นผล เพราะว่าจริง ๆ แล้วโดนเชือกมะนิลา 2-3 ครั้งเนี่ยก็กรีดกระดาษแทบไม่เข้ากันแล้ว จริง อ่า โอเคครับพี่จิ๋วขอบคุณมากวันนี้ที่มาตีบวกฟุตเหล็กให้เราดูนะครับข้อสรุปคลิปนี้นะครับก็คือว่าเราสามารถที่จะรับฟุตเหล็กเนี่ยให้คมได้จริงๆ ไม่ว่าจะ ชุ ชุบบ แข็ง แข็งหรือไม่ชุบแข็ง ใช่ ก็คมได้ ครับ แต่ข้อแตกต่างคือ การรักษาคม ขึ้นอยู่กับ ชนิดเหล็กด้วย ชนิดเหล็ก ใช่แล้วก็วิธีการชุบด้วย ถ้าคนที่เขาอยากได้มีดดีๆอ่ะพี่ ครับ เขาต้องไปซื้อที่ไหนถ้าเกิดเอาฟุตเหล็กมารับแล้วมันไม่ดีเท่าไหร่ แหมมันก็ต้องมาทางนี้เลยครับ ยักษ์ษาเนี่ยใช้เหล็กเกรดคุณภาพ ชุบแข็งด้วยกรรมวิธีที่ถูกต้องสำหรับเหล็กเกรดนั้นๆ ยังมีซองไปให้สามารถส่งกลับมารับคมได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดเลยครับ ถ้าผมซื้อมีดยักษ์ษาเล่มนี้ไป ครับ ผมส่งกลับมารับคมได้ทั้งชีวิตเลยเหรอ ถูกต้องครับ ลูกค้าคนที่ซื้อมือ 2 มือ 3 มือ 4 ก็ส่งมารับคมได้เหมือนเดิม ไอยพี่อย่างนี้พี่เตรียมเจ๊งเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมรับคมเร็วมาก ไม่ต้องห่วงครับ